ครับที่มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมฟรีไฟร์ถ้าเสียงผมเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับนั่นตัวอะไรดีวะเนี่ยไม่ติดเลยวะตัวอะไรขอหมัดนี้น่าจะไม่ได้เป็นมือของเรือสังหารข้างเกลียวนะครับไปคู่กันถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงเกมเบาไปรูปผมอาจจะเบาไปก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ผมมาเดี่ยวนะครับไม่มีคู่หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับโอเคใครปลูกต้นไม้แถวนี้เด็กช้าโอ้โหเทพเกินใครว่าเทพเกินโธ่หลังเราตกนะครับเทพเกินฮ่าอันดับ1ของเซิร์ฟแล้วเว้ยตอนเนี้ยก็มี248อันนะคะนี่20 เกมแล้วเน็ตเปิดอ๋อนั่นอะไรวะเนี่ยก็นะครับก็ผมอาจจะเงียบไปมั่งก็ขออภัยด้วยนะครับจะแค่ถึง5 โมง5 โมงครึ่งเฮ้ยยาวๆเลยนะโอ้โหมาช้าไปสู้ให้ตายจังไรกับแพ้คงทำได้แค่ตัดสินว้าวเดี๋ยวโหนสลิงไว้แล้วกันเดี๋ยวฟังนี้ดีกว่าค่อยไปกันแล้วกันนะเดี๋ยวเดินไปกันเลยไก่เอาเรื่องอะไรวะเนี่ยโดนตรงเนี้ยอะไรวะเนี่ยฮัลโหลmy friendบักอะไรเนี่ยเย้ต้องเอาเกมเข้าไหม